ตีเบิร์ด2,000 ลูกแล้วก็เก็บเทื่อเดียวครับ
ลังจากนั้นก็ซ้อมอีกครับ5 ชั่วโมงแล้วก็เมื่อกินข้าวกินน้ำกินตัวของแซ่บๆนัวๆที่มีโปรตีนเยอะๆเต็มกระเป๋าอีกกระเป๋านึงแล้วครับกระเป๋าเนี่ยสามารถยัดเสือดำได้2 ตัวครับในกระเป๋าเนี่ยครับแต่อันนี้ผมบ่ได้ยัดเสือดำเด้อครับเด้อยัดลูกเทนนิสครับเดี๋ยวสิเก็บอีก3 กระเป๋าครับกระเป๋าดำแบบนี้แหละครับ
สวัสดีนะครับเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับมื้อนี้ผมซ้อมเทนนิสได้5 ชั่วโมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวผมสีถ่ายดวงจันทร์มาให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อดวงจันทร์อยู่อเมริกานี่งามแล้วเด้อครับอันนี้มันสิเป็นนอกสนามเทนนิสผมเด้อครับเห็นบ่ครับนั่นคือดวงจันทร์เนี่ยครับเห็นบ่ครับดวงจันทร์นะ Sorry Hi, how are you so just taking a picture of the moon. Yeah it's very nice look at that Oh, that's amazing. Yeah it's very nice moon It's mysterious. Yeah Okay take care have a good night You too. เห็นบ่ครับดวงจันทร์นะครับโอ้ตกใจเบิดครับเมื่อกี้นี้มาถ่ายดวงจันทร์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งฝรั่งมันมาแอบเบิ่งผมซ้อมเทนนิสอยู่ครับแบบนี้ก็มีเนาะครับเนาะผมออกไปถ่ายดวงจันทร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งฝรั่ง2-3 คนมาเจาะเบิ่งผมซ้อมเทนนิสอยู่แล้วเบ้อครับผมก็เลยไปถ่ายรูปดวงจันทร์เบิ่งฝรั่งกำลังเอากันเลยเบ้อครับข้างสนามเทนนิสผมนี่โอ้ยขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อที่ผมเอาความจริงมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังผมตกใจเบิดก็มันเข้ามาหาผมครับว่าง่ายๆครับฝรั่งกำลังเอากันอยู่ข้างสนามผมเนี่ยซ้อมกลางค่ำกลางคืนนะครับบางทีผมก็บ่ค่อยซ้อมจนครบ5 ชั่วโมงปานใดเพราะว่าย่านฝรั่งมันมาข่มขืนครับเมื่อกี้นี้ก็เกือบแล้วครับเมื่อกี้นี้เนี่ยดีที่ผมเห็นก่อนครับแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิซ้อมเสิร์ฟก่อน
เป็นตาหัวขวัญเนี่ยนะครับแนวนี้ก็มีโมเมนต์แนวนี้ก็มีแล้วครับฝรั่งมันมาเอากันตลอดครับในข้างสนามนี่ยามค่ำยามคืนนะครับ แนวที่บ่อยากเห็นก็เห็นแนวที่อยากเบิ่งพันบ่มีให้เบิ่งครับสิว่ายังไงดีวะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมสิซ้อมเทนนิสต่อโอ้ย